ด้วยความที่เรามีวินัยในการออกกำลังกายมาเป็นเวลา 25 ปี ถึงจะออกแค่ 3 วันต่อสัปดาห์แต่เราก็จัดเต็มทุกครั้งละ 2 ชั่วโมงครึ่งจนเบิร์นได้ถึง 400-500 แคลอรี่บางวันเต้นเพลินๆหน่อยก็ไปถึง 590 แคลอรี่ได้เหมือนกันหัวใจเต้นสูงสุดอยู่ที่ 182 ครั้งต่อนาทีบางทีก็ถึง 200 เหมือนกันบางครั้งเราก็เผลอนะว่าแช่อยู่ที่โซน 5 นานเกินไปด้วยความที่แบบมันไม่ได้รู้สึกเหนื่อยซึ่งบางครั้งมันก็เป็นโซนที่ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนาฬิกาสั่งให้เราพัก 72 ชั่วโมงแต่เราก็พักไม่เคยถึงหรอกนะถ้าตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่ได้ล้าจนเกินไปเราก็สามารถที่จะไปออกกำลังกายต่อได้แม้กระทั่งมีประจำเดือนเนี่ยเราก็สามารถเต้นได้สบายๆผลลัพธ์ที่ได้คือเรามีหุ่นที่ผอมบางมาตลอดแต่ใครจะคิดล่ะคะว่าภายในรูปร่างที่ดูลีนขนาดนี้กลับมีสัญญาณเตือนบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พุงลีนๆของเราเนี่ยแหละวันนี้เลยอยากจะมาบอกความจริงที่ซ่อนมานานเพื่อเป็นวิทยาทานตามสัจจะที่ให้ไว้กับหลวงปู่ชีวกโกมารพัฒน์ใครสายออกกำลังกายแต่พุงไม่หายฟังคลิปนี้ให้จบนะคะรับรองว่ามีแต่เรื่องที่พวกคุณคาดไม่ถึงแน่นอนหลายคนคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าตัวเราเล็กขนาดไหนเราสูง160เซนติเมตรหนัก 43-45 กิโลกรัมและน้ำหนักก็คงที่มาตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงปัจจุบันถามว่าสุขภาพร่างกายที่ผ่านมาเราเป็นยังไงบ้างลองดูผลตรวจเลือดเราสิคะมันดีจนน่าตกใจ HDL หรือไขมันดีอยู่ประมาณ100 LDL หรือไขมันไม่ดีอยู่ประมาณ90ส่วนไตรกลีเซอไรด์อยู่ที่37หมอถามเหมือนกันค่ะว่าทำไมผลเลือดถึงได้ดีขนาดนี้เราก็บอกไปว่าเราเต้นแอโรบิก1 ชั่วโมงครึ่งบอดี้เวทอีก1 ชั่วโมงแล้วก็คุมพวกเรื่องขนมหวานกับของทอดเน้นการกินผักผลไม้ที่เยอะขึ้นเอาจริงแล้วตอนสมัยเรียนเราเป็นคนที่ท้องผูกมากเลยนะต้องทานยาถ่ายทุกวันไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถถ่ายท้องเองได้เลยคือเราติดยาถ่ายมาเป็น10 ปีเลยแหละไว้จะมาบอกเคล็ดลับให้นะคะว่าเรารักษาโรคนั้นหายได้ยังไงหรือนี่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีพุงตลอด20 กว่าปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกับสัญญาณเตือนเบื้องต้นที่เรามองข้ามมาก็คือเราขอเล่าก่อนนะว่าก่อนที่เราจะไปหาหมอเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อ6 เดือนก่อนคือเราไม่สบายไอหนักมากๆจนทำให้มีเลือดสีน้ำตาลเปื้อนออกมาในวันที่ตกไข่พอดีทำให้เราเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นมูกไข่นะก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรแต่ถามว่าแอบมีไหมก็อยู่แหละว่ามันแปลกเพราะว่าเราก็รู้มาว่าถ้ามันมีเลือดเปื้อนออกมานิดนึงอย่างเงี้ยมันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีคือภายในเราน่าจะมีปัญหาแน่ๆแต่ว่ามันมาแค่แบบแป๊บเดียวแล้วมันก็หายไปคือเหมือนกับมันก็ไม่ได้ออกมาอีกมันก็เลยทำให้เราไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งว่ามีประจำเดือนมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเลือดมันดันมาเยอะขึ้นคือตัวเราเองเรารู้ว่ามันผิดปกติกว่าแต่ก่อนคือแต่ก่อนเลือดเรามาไม่ได้เยอะมากไม่งั้นเราไปเต้นแอโรบิกอะไรเงี้ยไม่ได้แน่ๆแล้วเราก็ไม่มีอาการปวดท้องประจำเดือนด้วยคือเราจะโชคดีตรงนี้นะคะทีนี้เราก็เลยคิดต่อว่าสงสัยว่าไปกินเวย์โปรตีนมาหรือเปล่าเพราะว่าตอน4 เดือนที่ผ่านมาเรากินแบบติดกันเลยก็สงสัยเหมือนกันว่าหรือว่าร่างกายมันจะช่วยปรับให้แข็งแรงขึ้นคือเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นและนับตั้งแต่นั้นมาก็รู้สึกว่าเลือดมันก็ค่อยๆออกเยอะขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งว่าต้องหยุดแล้วไปออกกำลังกายต่อไม่ได้อีกละไม่งั้นเราต้องแย่แน่ๆเลยนั่นแหละก็คือจุดที่ตัดสินใจว่าไปพบแพทย์ดีกว่าแล้วจุดเปลี่ยนชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นผลจากการวินิจฉัยนะคะของคุณหมอท่านแรกท่านก็แจ้งให้เราทราบว่าคุณมีภาวะมดลูกโตนะมดลูกคุณมีขนาดถึง6 เซนติเมตรซึ่งหุ่นมันก็เหมือนกับคนท้อง3 เดือนทีนี้ฉันเข้าใจถ่องแท้เลยว่าทำไมออกกำลังกายมาตั้งฉแต่สิ่งที่ได้คือพุงนี้ยังอยู่
ฉันได้ไอ้นี่มาจ้ามดลูกโตหรือที่เรียกว่าอะดีโนไมโอซิสนั่นเองคือเป็นโรคที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนเด่นในความคิดเราตอนนั้นน่ะเราคิดแค่ว่าเดี๋ยวกินยาปรับฮอร์โมนก็ดีขึ้นแล้วแหละไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่ที่ไหนได้หมอหันมาถามเราว่าประจำเดือนคุณมาล่าสุดเมื่อไหร่คะเราต้องการนัดวันขูดมดลูกคุณโดยด่วนและต้องขูดให้ทันก่อนที่ประจำเดือนครั้งถัดไปจะมาซึ่งเราก็คิดในใจงานเข้าแล้วไงฉันอาการหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยและในวันที่เราสามารถขูดมดลูกได้กลับกลายไปตรงกับวันหยุดยาวของคุณหมอพอดีแต่คุณหมอท่านก็มีเมตตากับเรามากเลยนะท่านกล่าวว่ายังไงหมอก็ต้องมาท่านจะไปเปลี่ยนวันลาแทนเพราะเคสของเราต้องรีบทำให้เร็วที่สุดเราซึ้งในน้ำใจของคุณหมอท่านนี้มากๆเลยอะท่านเป็นบุคคลที่มีจรรยาแพทย์และจิตวิญญาณแห่งความเป็นแพทย์สูงมากๆถ้าคุณหมอท่านนั้นได้ฟังอยู่หนูขอกราบขอบพระคุณนะคะที่คุณหมอสละเวลาในวันนั้นมาเพื่อรักษาให้หนูและแล้ววันนั้นก็มาถึงก่อนที่คุณหมอจะทำการขูดมดลูกเราถูกอมยาไว้ใต้ลิ้นเพื่อที่จะให้ยาเนี่ยมันเดินไปเปิดปากมดลูกให้มันแบบอ่อนนุ่มเพื่อที่คุณหมอจะได้สอดเครื่องมือเข้าไปทำการรักษาให้ง่ายๆแต่อยากจะบอกนะว่าอมยาไปใต้ลิ้นสักพักหนึ่งอะอาการหน่วงท้องอะมันเกิดขึ้นคือปกติเรามีประจำเดือนอะเราจะไม่เคยปวดท้องประจำเดือนเลยตอนนี้เราเข้าใจเลยว่าคนปวดท้องประจำเดือนอะเขาเป็นยังไงคือพอยามันเดินแล้วอะอาการที่ออกอะพอมันเดินไปสักพักหนึ่งอะคือเรามีอาการหนาวสั่นมากเลยนะแบบหนาวมากอะจนต้องหาผ้าห่มอะมาให้แล้วคุณหมอก็น่ารักมากๆอะเขาส่งเราแบบอยู่กับเราจนกระทั่งถึงแบบหน้าห้องผ่าตัดคอยเอาผ้ามาห่มแบบถามว่าเป็นยังไงบ้างจนการขูดมดลูกของเราอ่ะผ่านไปได้ด้วยดีทีนี้พอเราฟื้นแล้วอ่ะในวันที่ขูดมดลูกอ่ะหลังจากนั้น1 วันอ่ะมันจะมีคล้ายๆประจำเดือนละกันเลือดประจำเดือนออกมาเต็มแผ่นเลยอันนั้นนะคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องตกใจก็ให้กินยาปรับฮอร์โมนหลังจากที่ขูดมดลูกเสร็จวันนั้นเลยนะก็ให้ในวันถัดไปอ่ะให้กินยาปรับฮอร์โมนทีนี้ยาปรับฮอร์โมนตัวเนี้ยจะเป็นอยู่ในกลุ่มของโปรเจสตินคือต้องกินติดต่อกัน3 เดือนแล้วก็มาติดตามผลการรักษาคุณหมอจะทำการอัลตราซาวน์หน้าท้องแทนคือจะไม่มีการสอดเครื่องมือเข้าไปเช็คตรวจภายในอะไรอีกแล้วนะคะก็มาดูว่ามดลูกเรายุบลงหรือเปล่าเพราะท่านทราบเหตุผลแล้วว่าเราอะยังไงแล้วก็ไม่ยอมตรวจภายในอีกแล้วแน่ๆก็ขอบคุณคุณหมอนะคะที่เข้าใจในระหว่างที่เราอยู่โรงพยาบาลอะเราก็ไม่ได้มีอารมณ์ที่จะไปนั่งค้นหาข้อมูลหรอกว่าไอตัวยาที่เรากินอะมันเป็นยังไงบ้างแต่เราจำได้เลยนะว่าตอนที่เราฟื้นมาจากยาสลบอะเราหิวข้าวมากเพราะมันต้องอดข้าวอดน้ำใช่ไหมเรากินข้าวไปเยอะมากเลยจนพยาบาลยังแบบไม่ปวดท้องเลยเหรอคะเขาถามว่าอยากได้พอนสแตนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่ะแต่เขาก็อยากให้กินเหมือนกับว่าตอนนี้อาจจะยังไม่รู้สึกเดี๋ยวกลางดึกมันจะปวดอะไรประมาณนั้นหลังจากที่เราพักฟื้นที่โรงพยาบาลได้1 วันเราก็กลับมาบ้านทีเนี้ยเราก็เริ่มค้นหาข้อมูลแล้วว่าไอยาโปรเจสตินที่เรากินเนี่ยมันมีผลข้างเคียงยังไงคือเราเป็นคนที่ไม่เคยกินยาเราแทบไม่ใช่มันใช้คำว่าไม่เคยก็ไม่ได้ไม่ค่อยกินยาละกันเราก็รู้สึกว่าไอยาปรับฮอร์โมนเท่าที่ได้ยินมามันแรงนะแต่ว่าผลข้างเคียงของยาก็จะบอกว่าต้องกินให้ครบ3 เดือนก่อนร่างกายถึงจะปรับตัวได้อะไรเงี้ยในระหว่างกินเลือดมันอาจจะมีออกกระปิดกระปอยบ้างคือมันไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยโอเคเราก็แบบพอรับได้คือจากที่คุณหมอแจ้งไว้คุณหมอบอกว่าเขาต้องการให้กินจนกระทั่งที่ว่าเราไม่มีประจำเดือนออกมาเลยเพราะว่าโรคของเรายิ่งเลือดไม่ออกมามันยิ่งดีเพราะว่ามันจะทำให้ตัวมดลูกมันจะได้ยุบลงซึ่งหลายคนคงจะอยากจะรู้นะว่าเราต้องกินนานแค่ไหนคำตอบก็คือคุณต้องกินไปจนกระทั่งถึงวัยหมดประจำเดือนโอ้นานมาก
แต่ใครจะคิดล่ะคะว่าไอ้ยาที่กินอันเนี้ยมันจะกลายเป็นประตูสู่สึนามิครั้งใหญ่ในรอบหลาย10 ปีที่เราเคยมีประจำเดือนมา คือตอนกินสัปดาห์แรกๆอะเลือดมันก็ไม่มาเยอะใช่ไหมมันก็กระปิดกระปอยตามที่เราค้นหาข้อมูลหลังๆอะมันไม่ใช่สิมันมาเป็นทั้งลิ่มเลือดก้อนเลือดแล้วมันก็ออกมาเยอะมากชนิดที่ว่าโอ๊ยผ้าอนามัยนี่คือเปลี่ยนบ่อยมากอะมันชุ่มไปหมดอะเราก็รู้สึกว่ามันเริ่มผิดปกติจากอาการข้างเคียงของยาที่เราอ่านเจอละมันก็ไม่ได้ละเราก็เลยต้องกลับไปหาหมอซึ่งหมอก็ถามเรานะว่าเรากินยาตรงเวลาหรือเปล่าเราบอกว่าเรากินยาตรงเวลาแบบเป๊ะมากไม่มีลืมเลยคือถ้ากินยาไม่ตรงเวลาเนี่ยมันมีผลต่อการที่ทำให้เลือดออกกระปิดกระปอยได้แต่ของเรามันไม่ใช่ไงเราก็ถามคุณหมอนะว่าคุณหมอจะเอายังไงดีคะจะเปลี่ยนยาไหมเขาบอกว่าเขาอยากให้เรากินต่อคือมันต้องแบบว่าเหมือนกับว่าร่างกายมันกำลังปรับอยู่อะก็คืออยากจะให้เราอะกินต่อไปแต่ในความรู้สึกเราตอนนั้นอะคือเรารู้สึกว่าด้วยดัชนีมวลกายของเราอะหรือ BMI อะของเรามันก็น้อยอยู่แล้วอะการที่ได้รับยาเข้าไปอะในปริมาณโอเคมันอาจจะเท่าคนอื่นอะที่เขาตัวใหญ่กว่าหรือว่ามี BMI ที่สูงกว่ามันก็จะไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ของเรานี่มันเหมือนแบบโอ้มาจัดเต็มคาราเบลมากอะเหมือนกับร่างกายเรามันคงต่อต้านด้วยแหละอันนี้มันเป็นผลข้างเคียงสำหรับเราคนเดียวมันไม่ไหวแล้วอะเราก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งเรียกว่าเป็นคุณหมอคนที่2ละกันนะคะซึ่งพอคุณหมอทราบเรื่องเนี่ยก็ทำการตรวจเลือดเราเลยอะก็พบว่าเรามีภาวะซีดแล้วล่ะก็เลยให้ยาบำรุงเลือดมาทานให้มาตั้ง100 เม็ดเนี่ยแต่เรากินไปได้แค่10 เม็ดนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันกินยาแล้วมันมีอาการท้องผูกอะแม้ว่าเราจะกินน้ำเยอะแล้วกินผักผลไม้เยอะแล้วมันก็ยังมีอาการท้องผูกอยู่ก็โอเคสรุปว่าหยุดกินยาบำรุงเลือดก็เปลี่ยนเป็นมากินตับกินเลือดหมูเนี่ยเยอะๆแทนซึ่งผลเลือดโอเคมันก็ดีขึ้นแหละกลับมาที่เรื่องยาปรับฮอร์โมนต่อว่าคุณหมอก็ได้เปลี่ยนยาปรับฮอร์โมนให้เราด้วยคือจากเดิมมันเป็นโปรเจสตินอย่างเดียวตัวนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแบบว่าเป็นฮอร์โมนรวมก็คือหลักๆเนี่ยนะคุณหมอเขาท่านเนี่ยต้องการให้เลือดของเรามันหยุดก่อนเพราะว่าตอนนี้เราเสียเลือดค่อนข้างมากละเขากลัวเดี๋ยวเราจะช็อกตายซะก่อนก็พอได้ยาตัวใหม่มาถามว่าดีไหมก็บอกว่าคล้ายๆเดิมก็คือมันดีขึ้นแหละโอเคช่วงแรกๆเลือดมันก็ไม่ออกมันมาน้อยลงกว่าครั้งแรกละกันครั้งแรกมันมาเป็นสึนามิใช่ไหมหนเนี้ยมันไม่ใช่มันก็ค่อยๆเริ่มแบบลดลงก็มีบ้างไม่มีบ้างก็มีกระปิดกระปอยก็ยังไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่แต่คือยังต้องคงคอนเซปต์เดิมนะว่าต้องกินยาให้ตรงเวลาโอเคเราไม่มีลืมเลยเพราะเรากลัวมากเดี๋ยวเลือดมันจะออกมาเยอะใช่ไหมสุดท้ายผ่านไปก็เข้าสู่วงวัฏจักรเดิมๆวงจรชีวิตเดิมๆว่าเลือดมันก็กลับออกมาอีกโอเคมันอาจจะไม่เยอะเท่าครั้งแรกหรือยาตัวแรกแต่อันนี้มันก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งเลือดเราได้อันนี้เรากินมาเกือบ3 เดือนเลยนะก็รวมๆแล้วกับเลือดออกครั้งที่แล้วเดือนหนึ่งอันนี้อีก3 เดือนนี่เป็น4 เดือนแล้วนะซึ่งยังไม่รวมก่อนหน้าว่าอีก6 เดือนที่เรายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นโรคอะไรอันนั้นก็เลือดมาเยอะแล้วเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเลือดเราไหลไม่หยุดเนี่ย10 เดือนเข้าไปแล้วนะเราก็เริ่มแบบว่าชักไม่ไหวแล้วแฮะเพราะว่ามันมีอยู่คืนนึงเรานอนแล้วแบบว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเฮ้ยอยู่เกิดอะไรขึ้นมันมีการแบบปวดหน่วงที่มดลูกมันบีบแล้วก็เลือดออกมาเต็มเลยเราก็ต้องมานั่งทำความสะอาดที่นอนเหมือนกับแบบตอนนั้นมันเริ่มจิตตกแล้วก็เบื่อมากเหมือนกับว่าเราเล่นอยู่กับอะไรวะเนี่ยเราเจอกับอะไรนะเหมือนกับเป็นศัตรูเราคือเลือดในร่างกายเราเหรอมันจะเหมือนระเบิดเวลาเหมือนอยากจะมาเมื่อไหร่ก็มาไม่มีคำเตือนไม่มีการบอกล่วงหน้าจะมาตอนไหนก็มาคือเรานอนไม่อิ่มเลยเรารู้สึกว่าโหตอนนั้นมันมืด8 ด้านจริงๆแล้วมันไม่ไหวแล้วเว้ยก็เลยลุกขึ้นไปสวดมนต์ทำสมาธิก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยแล้วว่าขอให้เราพบทางสว่างในการรักษาด้วยนะคือ
ในช่วงนั้นนะมันจิตเราก็มันก็เริ่มผ่อนคลายละมันก็เริ่มเป็นสมาธิมากขึ้นน่ะเราก็ได้ไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งนะคะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณนะคะก็คือให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังละกันเพราะว่าตอนนั้นตัวเองป่วยด้วยอาจจะแบบฟุ้งๆไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปพบบุคคลท่านหนึ่งนะคะใส่ชุดสีขาวมีหนวดยาวคือในวินาทีนั้นน่ะคือในความคิดนั้นน่ะฉันคิดเลยว่าท่านคือหลวงปู่ชีวกกมลพัฒน์แน่ๆท่านมาชี้จุดที่เป็นปัญหาในร่างกายเราเลยนะคือเราสามารถเห็นในด้านในแล้วก็รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดไหนคือสิ่งที่ท่านมาบอกว่าต้องทำตัวยังไงคือเราจะพอจะจำได้แล้วก็จุดที่ท่านมาชี้คือในสมาธินั้นเราเห็นว่ามันมาลายหายไปพอในตอนเช้าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะไปพบหมออยู่คนหนึ่งคือใครก็ได้ขอให้เราได้เจอหมอคนที่สามารถทำให้เราหยุดเลือดได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอคนที่3คือจริงๆแล้วที่บ้านก็ไม่ได้อยากให้ไปหรอกเขาก็อึ้งๆเหมือนกันว่าจะไปก็บอกว่าขอเถอะนะขอเป็นหมอคนสุดท้ายแล้วขอไปปรึกษาคุณหมอท่านนี้หน่อยสรุปว่าเราก็ไปเล่าอาการทุกอย่างให้คุณหมอท่านที่3ฟังเมื่อท่านได้รับฟังเนี่ยคำแรกที่ท่านพูดโหเป็นอะไรที่โดนใจมากๆเลยก็คือว่าหยุดกินยาเถอะนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยคุณรู้ไหมว่าวินาทีนั้นฉันรู้สึกว่ามันโล่งมากๆเหมือนคำนี้เป็นคำที่ฉันรอคอยมานานแล้วคือฉันอยากที่จะหยุดยาแล้วพอเลือดมันออกแบบหนักมากๆคือยิ่งกินมันยิ่งแย่มันรักษาโรคแบบบ้าๆอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วเหตุผลที่คุณหมอท่านบอกให้หยุดคือเขาอยากให้ร่างกายเรามันได้รีเซ็ตตัวเองบ้างแล้วมาลองดูกันใหม่ว่าหลังจากที่ร่างกายมันเคลียร์ยาเหล่านี้ออกไปได้แล้วซึ่งมันใช้เวลา 2-3 เดือนเราก็คิดว่าโอ้ย2-3 เดือนเราคงไม่เลือดออกทะลักละมั้งเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาดูว่าประจำเดือนเรามันจะกลับมาเป็นยังไงบ้างโอ้เราก็โอเคในเดือนนั้นเราก็แอบกุ้มเหมือนกันนะว่าแบบจะมายังไงวะเราก็ลองนับดูคือช่วงแรกๆมันก็ยังมาแบบแอบเวียงเพราะว่าเรายังมีตัวยาอยู่ใช่ไหมแต่ผ่านไปเดือนนึงเราก็พบว่าประจำเดือนเรามาดีขึ้นเลือดมันหยุดนะทุกคนคือตั้งแต่เริ่มหยุดยาปริมาณเลือดก็มาน้อยลงอาการปวดบีบในมดลูกมันก็หายไปแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยคือรอบเดือนเรามาแบบปกติมากคือเหมือนแบบ26-28 วันทีนี้มันก็ถึงวันนัดที่จะต้องไปหาคุณหมอคนที่3อีกครั้งหนึ่งเพื่อแจ้งผลว่าหลังจากที่เราหยุดยาไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างเราก็ไปเล่าให้คุณหมอท่านที่3ฟังด้วยน้ำเสียงที่สดใสเลยนะว่าโอ้ยดีมากเลยค่ะคุณหมอรอบเดือนมาปกติแล้วด้วยน้ำเสียงที่แบบโอ้ยสดใสมากๆคุณหมอเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวคุณหมอขอตรวจภายในหน่อยนะคะว่าดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเท่านั้นแหละเราก็หาทางบ่ายเบี่ยงคุณหมอและจากนั้นเราก็หนีหมอสิคะแล้วก็ไม่เคยกลับไปหาคุณหมอท่านที่3อีกเลยแต่เข้าใจนะคะว่าคุณหมอท่านที่3หวังดีคืออยากจะรู้ว่ารอยโรคมันเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ร่างกายมันกลับมาเป็นปกติแล้วยังไงก็ขอขอบคุณคุณหมอท่านที่3อีกครั้งหนึ่งนะคะที่กลับมาทำให้หนูสดใสได้อีกครั้งจริงๆแล้วหนูอยากกลับไปตรวจเช็คนะคะแต่ต้องผ่านการซาวที่หน้าท้องเท่านั้นแม้มันจะไม่ละเอียดพอแต่จุดประสงค์ของหนูอยากรู้แค่ว่าขนาดมันยุบลงไหมถ้าจะต้องทำการตรวจภายในอีกไม่ว่ากับหมอคนไหนหนูไม่ไปหาทั้งนั้นค่ะสรุปตอนนี้เราไม่ได้ไปหาหมอท่านไหนอีกเลยไม่ได้ผ่ามดลูกด้วยคือไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่ได้กินวิตามินเสริมแต่ใช้วิธีควบคุมอาหารการกินแทนคือเน้นอาหารที่ช่วยลดการอักเสบและรักษาสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนเพื่อลดการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อที่ผิดปกติซึ่งอาหารที่เราทานเป็นหลักถ้าเกี่ยวกับพวกโปรตีนเราจะเลือกทานเนื้อปลาเป็นหลักอาจจะมีทานเนื้อหมูบ้างแต่ต้องดูช่วงเวลาที่กินด้วยว่าช่วงนั้นตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงไหมคือถ้าช่วงนั้นฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนเนี้ยสูงไปเราจะเลี่ยงไปกินปลาก่อนถ้าเป็นเนื้อไก่คือจะไม่ทานเลยจนถึงวัยหมดประจำเดือน
รายละเอียดยิบย่อยมันค่อนข้างเยอะถ้าใครอยากรู้กดติดตามไว้นะคะไว้จะมาพูดในคลิปถัดไปก็แล้วกันหรือจะเมนไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าลงรายละเอียดเยอะเนี่ยคลิปมันจะยิ่งยาวขึ้นไปอีกเอาเป็นว่าบอกหลักๆไว้ก่อนละกันนะก็คือให้เน้นทานเนื้อปลาเป็นหลักกินผักก็เป็นพวกคะน้าหรือผักตระกูลกะหล่ำเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปีผักกาดขาวอ๋อเราทานเห็ดด้วยเห็ด3อย่างเนี่ยก็คือต้มเป็นน้ำทานไปเลยนะกินไปทั้งเห็ดแล้วก็น้ำเลยอย่าปรุงนะเดี๋ยวมันจะรสจัดเกินคือกินให้ปรุงน้อยที่สุดละกันผลไม้ที่ทานหลักๆเลยที่เรากินนะก็จะมีพวกแอปเปิ้ลชมพู่แตงโมแล้วก็มีผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวแต่ก็ระวังเสียวฟันนะเพราะว่าพวกผลไม้รสเปรี้ยวมันจะมีวิตามินซีสูงก็จะลดการอักเสบได้ดีแล้วก็สิ่งที่คุณหมอท่านแรกแนะนำนะแล้วเราจำได้ไม่ลืมเลยคือท่านแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงน้ำมะพร้าวเต้าหู้ซุปมิโซะแล้วก็พวกเวย์โปรตีนและผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมวัวคือมันจะไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายก็จะทำให้เลือดไหลออกมาเยอะได้ส่วนเครื่องดื่มเราดื่มน้ำย่านางในตอนเช้าให้นำใบย่านางมาคั้นกับน้ำเปล่าแล้วดื่มไม่ได้ให้ดื่มแทนน้ำเปล่านะดื่มแค่ช่วงเช้าแล้วก็มีการเว้นวันในการดื่มนะไม่งั้นเดี๋ยวตับไตพังหมดส่วนอาหารว่างที่เราทานเราจะทานเป็นเมล็ดฟักทองที่เราบอกทั้งหมดเนี้ยตัวเราได้ลองทำมาหมดแล้วเป็นเวลาปีครึ่งแล้วเราก็พบว่าการที่เรากินอาหารแบบนี้มันสามารถควบคุมโรคได้ดีมากๆดีกว่าต้องไปกินยาแล้วมานั่งประสาทเสียว่าเลือดจะออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ส่วนเรื่องการออกกำลังกายก็อาศัยการรอเวลารอให้หมดประจำเดือนก่อนแล้วค่อยไปคือจะไม่ออกบ้าบอเหมือนแต่ก่อนว่ามีประจำเดือนฉันก็จะออกไม่ทับอีกแล้วและนี่ก็คือประสบการณ์ที่เราพบเจอมาและคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นที่เป็นโรคอยู่เผื่อว่ามีใครที่ไม่สามารถทานยาปรับฮอร์โมนได้เหมือนเราจะได้ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูเผื่อมันจะดีขึ้นอย่าลืมนะคะมันไม่ใช่สูตรสำเร็จสำหรับทุกคนนะแล้วก็อย่าหยุดยาเองด้วยเพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าคุณมีอาการผิดปกติสิ่งแรกคือไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเหมือนกับที่เราไปพบถึง3หมอทีเดียวกว่าจะเจอทางออกที่ใช่คือเราจะเลือกฟังเสียงจากร่างกายของเราก่อนและนี่คือจุดหักมุมที่เราอยากจะมาเตือนทุกคนเพราะหลายคนคงอาจจะไม่รู้เลยว่าระบบขับถ่ายสัมพันธ์กับมดลูกมากแค่ไหนตัวเราเองถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กๆเราเป็นคนที่ท้องผูกเรื้อรังมากถึงขั้นต้องทานยาระบายทุกวันแม้วันหนึ่งเราจะรักษาตัวหายแล้วจากอาการท้องผูกและหันมาออกกำลังกายเป็นเวลา25 ปีแต่ระบบภายในที่มันเคยรวนมันแอบสะสมสารพิษและฮอร์โมนเอสโตรเจนส่วนเกินเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวเมื่อเอสโตรเจนที่ควรถูกขับออกกลับดูดซึมวนเวียนอยู่ในร่างกายมันจึงไปกระตุ้นให้มดลูกโตและอักเสบจนกลายเป็นสายลาวาปะทุมา11 เดือนที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดส่วนในเรื่องการออกกำลังกายก็เช่นกันวินัย25 ปีที่เคยภูมิใจนักหนากลับกลายเป็นดาบสองคมย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายของเราด้วยความที่เราเป็นคนดื้อถ้าคุณได้ดูตั้งแต่ต้นจนจบคุณก็จะเห็นแล้วว่าเราออกกำลังกายเยอะมากทั้งที่ใครหลายๆคนก็เตือนแต่เราไม่ฟังเพราะตอนนั้นเราคิดว่าเราไหวคือถ้ามันไม่เหนื่อยมันก็เหมือนไม่ได้ออกกำลังกายเราทำไปโดยเราไม่รู้เลยว่าความเหนื่อยล้าของร่างกายมันจะไปรบกวนฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนให้เสียสมดุลซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ไปกระตุ้นให้เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่อักเสบมากขึ้นไปกดการทำงานของต่อมใต้สมองที่มันควบคุมรังไข่ซึ่งส่งผลให้ระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในร่างกายต่ำลงและเอสโตรเจนที่มันท่วมท้นซึ่งเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่เข้าไปกระตุ้นให้เกิดโรคอะดีโนไมโอซิสนั่นเองสรุปก็คือการที่เรามาเป็นโรคเนี้ยหลักๆน่าจะมาจาก 1. เรื่องท้องผูก 2. การออกกำลังกายที่มากเกินไปท้องผูกส่งผลเสียอะไรส่งให้เกิดเอสโตรเจนที่ไม่ถูกขับออกมานะยิ่งออกกำลังกายมากมันก็ไปทำให้ตัวโปรเจสเตอโรนเนี่ย
ต่ำลงไปอีกคือเมื่อสองสิ่งนี้มาผสานกันเนี่ยก็เลยทำให้เอสโตรเจนนั้นสูงขึ้นทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่าผลเลือดที่เพอร์เฟกต์นักหนาไม่ได้บอกว่าฮอร์โมนคุณสมดุลอยู่หรือเปล่าโดยเฉพาะถ้าคุณยังมีปัญหาท้องผูกสะสมอยู่ฮอร์โมนเก่าๆมันก็จะวนกลับมาทำร้ายมดลูกคุณซ้ำๆจนกระทั่งต้องไปพบหมอเพื่อทำการรักษาซึ่งกว่าจะพบทางที่ใช่ก็เล่นเอาเกือบตายเหมือนกันปาฏิหาริย์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องยานะคะแต่มันคือการล้างระบบใหม่ทั้งหมดทั้งการกินและการออกกำลังกายเพื่อไล่เอสโตรเจนส่วนเกินออกไปส่วนใครที่ทรมานกับการเป็นโรคท้องผูกเรื้อรังเหมือนที่เราเคยเป็นมาก่อนและอยากรู้ว่าเราใช้วิธีธรรมชาติแบบไหนเพื่อกู้ระบบขับถ่ายคืนกลับมาโดยไม่ต้องพึ่งยาอีกรวมถึงสูตรอาหารกู้ร่างที่เราใช้ควบคุมโรคอะดีโนไมโอซิสให้สงบลงและกลับมาโกรได้อีกครั้งก็กดติดตามช่อง Growology รอไว้นะคะเราจะมาเผยความลับทั้งหมดให้ฟังในคลิปหน้าแบบหมดเปลือกเลยค่ะส่วนใครที่อยากพูดคุยนะคะหรือว่าถามอะไรก็ฝากเม้นต์กันไว้ได้เลยนะเราจะมานั่งตอบทุกคำถามเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเก็บรายละเอียดอะไรให้ไม่ครบนะเราแค่อยากจะมาเล่าประสบการณ์เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ป่วยนะคะให้ผ่านไปให้ได้เหมือนเรานะคะจำไว้นะคะว่ากายเราป่วยได้แต่ใจเราห้ามพ่ายนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยแสงสว่างไม่ได้มาจากการดิ้นรนมองหาแต่มาจากการที่เราหยุดนิ่งและมีศรัทธาแล้วปาฏิหาริย์ที่ใช่จะปรากฏขึ้นเองในเวลาที่เหมาะสมซึ่งเราได้ปฏิบัติตามคำสอนของคลิปหลวงปู่ท่านหนึ่งแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้กับตัวเราท่านสอนให้เรารู้จักการรู้จิตรู้ใจของตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันและมองเห็นความจริงของกายและใจและด้วยฐานจิตที่สงบและมีสติตอนนั้นพาให้เราไปถึงบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ชีวกโกมารพัฒน์จนเกิดปาฏิหาริย์ทางรอดที่เราได้รับในวันนี้ปาฏิหาริย์อาจไม่ได้เกิดกับทุกคนแต่จะเกิดกับคนที่เชื่อและไม่หยุดพัฒนาจิตเท่านั้นขอบารมีหลวงปู่ชีวกคุ้มครองทุกคนที่กำลังเจ็บป่วยให้พบแสงสว่างและทางรอดเหมือนที่เราได้พบและปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณหมอที่เก่งและมีเมตตาทั้ง3ท่านที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดในปาฏิหาริย์กู้ร่างของเราในครั้งนี้ขอบพระคุณนะคะและขอขอบคุณผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านที่ฟังกันมาตลอดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ